สวัสดีครับคลิปนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของการ Copy Query กันนะครับจากหน้าจอนี้นะครับเรามี Query อยู่ตัวหนึ่งชื่อ Table นะครับถ้าเราคลิกขวาตรงนี้มันจะมีคำสั่งอยู่ก็คือมี Duplicate แล้วก็มี Reference นะครับถามว่ามันต่างกันยังไงเดี๋ยวเรามาลองดูนะครับผมกด Duplicate ก่อนนะครับก็จะเกิด Query ใหม่ขึ้นมานะครับผมลองกดใหม่นะครับคลิกขวาแล้วเรากด Reference ดู กด reference ก็มี query ใหม่ขึ้นมาเช่นกันนะครับทีนี้ความแตกต่างของมันนะครับเดี๋ยวผมขอลองลบผมขอลบตัวนี้ก่อนนะครับ delete ทิ้งไปก่อนเพื่อให้เห็นความแตกต่างนะครับเดี๋ยวผมจะ transform table นี้นิดหน่อยนะฮะผมเลือกที่ quantity แล้วก็ price นะครับกด Ctrl ค้างไว้แล้วก็ไปที่ add column แล้วก็ผมกด multiply นะครับสร้างคอลัมน์ใหม่ขึ้นมาผมเปลี่ยนชื่อคอลัมน์นะครับแต่ผมจะเปลี่ยนชื่อคอลัมน์ตรงนี้เลยผมเปลี่ยนเป็น amount นะครับกด enter จากนั้นผมเลือกเฉพาะรายการที่เป็น banana แล้วก็ apple นะครับกดโอเคแล้วผมเลือกคอลัมน์ product name กด Ctrl ค้างไว้แล้วก็เลือก amount คลิกขวา remove other column อ่ะตอนนี้เราได้ข้อมูลใหม่มามี2คอลัมน์นะฮะ6บรรทัดแล้วก็ที่ apply step จะมีสเต็ปใหม่เกิดขึ้นทั้งหมด1 2 3 4นะฮะทีนี้ผมลองทำอีกครั้งนะครับผมคลิกขวาที่ Query แล้วก็ผม Duplicate มันออกมา Query นี้ผมตั้งชื่อว่า Duplicate แล้วก็ผมทำเหมือนเดิมนะครับไปที่ Table 1แล้วก็ผมกด Reference Table นี้ Query นี้นะครับตั้งชื่อเป็น Referenceสังเกตว่าการ Duplicate นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ Apply Step จะมี4สเต็ปเหมือนเดิมนะครับแต่กรณี Reference นะครับที่ Apply Step จะมีแค่สเต็ปเดียวและการอ้างอิงชื่อ Table ตรงนี้ก็จะเป็นการอ้างอิง Table 1ก็คือ Table เดิมตรงนี้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรนะครับกรณี reference แบบนี้นะครับเป็นการอ้างอิงที่ตารางเดิมก็คือ Table 1นั่นหมายความว่าหากเราเปลี่ยนแปลงอะไรที่ Table ตรงนี้นะครับมันก็จะส่งผลให้ Query ใหม่ที่ชื่อ reference เนี้ยมันเปลี่ยนแปลงตามไปด้วยนะครับในทางกลับกันกรณี duplicate มันเกิดสเต็ปใหม่ทั้งหมดเลยมันคือการ Copy ทั้งหมดตั้งแต่ต้นดังนั้นหากเราเปลี่ยนแปลงอะไรที่ Table 1ตรงนี้นะฮะ Query ที่ชื่อ Duplicate ตัวเนี้ยมันก็จะไม่เปลี่ยนแปลงตามนะครับเดี๋ยวเรามาลองทดสอบกันผมกลับไปที่ Table 1นะครับผมแก้ Filter Row ตรงนี้ผมโชว์มันออกมาทั้งหมดเลยกดโอเคแล้วก็ผมไปใหม่ผมเลือกที่ Float แล้วก็ผมเลือก Quantity แล้วกัน Remove Other Column Insert ผมลบสเต็ปท้ายทิ้งตอนนี้เราได้ Query ใหม่มานะครับมีคอลัมน์ที่ชื่อ Category แล้วก็ Quantity นะครับเรามาดูที่ Duplicate นะครับ Query Duplicate ยังเป็นข้อมูลเก่าอยู่นะครับก็คือมี2คอลัมน์อยู่ตรงนี้แล้วก็มี6บรรทัดมี Apply Step 4สเต็ปเหมือนเดิมนะครับแต่ Reference มันจะเปลี่ยนไปแล้วนะฮะตอนนี้มันกลายเป็นข้อมูลใหม่ที่เราเพิ่งทำเมื่อสักครู่นี้เพราะว่ามัน reference ตัวนี้มาจาก Table 1นะฮะทีนี้แล้วการใช้งานของเราต้อง duplicate หรือว่า reference คำตอบก็คือมันขึ้นอยู่กับความต้องการใช้งานของเรานะครับถ้าเราต้องการให้ Query ใหม่ของเราเปลี่ยนแปลงไปตาม Query เดิมเราก็ควรจะใช้การ reference นะครับแต่ถ้าเราไม่ต้องการให้ Query ใหม่เปลี่ยนแปลง
ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงของ query เดิมเกิดขึ้นเราก็ควรจะใช้ duplicate นะครับดังนั้นตอน copy query ก็ระวังกันนิดนึงนะครับว่าจะเลือก duplicate หรือว่า reference ถ้าใครดูแล้วชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์เป็นกำลังใจแล้วก็แชร์เพื่อนๆมาดูด้วยกันนะครับอย่าลืมกด subscribe และแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ